อันนี้เล็บถ้าเป็นคาบแช่น้ำนะคะแล้วก็เขี่ยอันนี้เล็บเคยถอดมานะคะ ต้องเคลียร์ให้หน้าเล็บให้เสมอนะคะ จะได้ไม่เป็นคลื่นนี่เจ็บไหมคะสวัสดีค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเข้ามาประมาณ700เองค่ะตัวเนี้ยค่ะจะเคลียร์ได้แค่นี้เลี้ยงให้เล็บยาวออกมาแล้วก็แต่ง